สวัสดีค่ะ เริ่มต้นแล้วสัปดาห์ชี้ชะตาพ่อลูกตระกูลชินวัตรนะคะ ต้องจับตาดูเลยค่ะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทิศทางบ้านเมืองไทยโดยตรง พบกันกับ Inside AI Brief ค่ะ ก่อนรับฟังขอสักนิดนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดกันค่ะ โดยเฉพาะประเด็นทางกฎหมายการเมืองที่เกี่ยวกับคุณทักษิณแล้วก็คุณแพทองธารชินวัตรในช่วงเวลาสำคัญนี้เลย เป้าหมายเราก็คือสกัดประเด็นหลักๆทำความเข้าใจสถานการณ์ความเป็นไปได้ต่างๆแล้วก็ผลกระทบในวงกว้างนะคะอ้างอิงจากเนื้อหาข้อมูลที่เราได้มาเท่านั้นเลยค่ะเอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มกันที่ประเด็นของคุณแพทองธารก่อนเลยนะคะซึ่งมีกำหนดการสำคัญกับศาลรัฐธรรมนูญในสัปดาห์นี้แล้ววันที่21สิงหาคมก็คือการไต่สวนพยานในคดีคลิปเสียงที่ว่ากันว่าเป็นการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนครับแล้วศาลก็จะนัดอ่านคำวินิจฉัยวันที่ 29 สิงหาคมนี้แล้วด้วยครับ ใช่ค่ะ ประเด็นหลักๆที่มีการร้องกันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ก็หลักๆคือเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่ออำนาจอธิปไตย สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับว่าคุณแพทองธารจะไปให้การด้วยตัวเองหรือเปล่า แต่ก็เห็นมีความเคลื่อนไหวผ่าน Instagram ส่วนตัวอยู่บ้างนะคะ ครับ มีการยกคำสอนของแม่ชีสันสนี ซึ่งหลายฝ่ายก็ตีความไปในทางการเมืองว่าอาจจะเป็นการสร้างกำลังใจให้ตัวเองหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากในเอกสารชี้แจงที่ทีมงานของคุณแพทองธารยื่นต่อศาลไปนะคะ คือมีการอ้างอิงหลักการเจรจาต่อรองจากหนังสือดังเลยนะคะ Getting to Yes ของ Roger Fisher จาก Harvard Negotiation Project อ๋อ ครับ เล่มนั้น ใช่ค่ะ เพื่อจะอธิบายคำพูดที่ว่า Uncle อยากได้อะไรจัดๆให้ แล้วก็ยังมีการพูดถึงแม่ทัพภาคที่ 2 ด้วย การหยิบยกหลักวิชาการระดับสากลมาอธิบายเนี่ย ก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน คือถ้าผู้ถูกร้องเนี่ยไม่สามารถอธิบายหลักการพวกนี้ได้จริงๆ ตอนโดนซักถามในศาล ก็อาจจะส่งผลเสียได้ว่างั้นเถอะค่ะ ใช่ครับ อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจว่าจะไปศาลด้วยตัวเองดีไหมด้วยซ้ำไป ส่วนคนรับคดีก็มีความเป็นไปได้ตั้งแต่รอดพ้นข้อกล่าวหาไปเลย หรืออาจจะไปถึงขั้นพ้นจากตำแหน่งนายก ครับ พ้นตำแหน่งแล้วก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เว้นแต่ว่าจะมีการตัดสินใจลาออกก่อนมีคำวินิจฉัยออกมานะครับ ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ขยับมาดูทางฝั่งคุณทักษิณกันบ้างนะคะ ก็มี 2 จุดสำคัญเหมือนกันที่ต้องจับตาดู คือวันที่ 22 สิงหาคมนี้ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษา คดีม .112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ ครับ อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็อีกวันคือ 9 กันยายนศาลฎีกานัดฟังคำสั่งในประเด็นเรื่องการพักโทษ หรือที่เรียกกันว่าคดีชั้น 14อะค่ะ ใช่ครับ คดี 112 ในวันที่ 22 สิงหาเนี่ย จริงๆ ยังเป็นแค่ศาลชั้นต้นนะครับ ก็ยังมีกระบวนการอุทธรณ์ต่อไปได้อีก อ๋อ ยังไม่จบแค่นั้น ครับ แต่ว่าไอ้คดีชั้น 14 วันที่ 9 กันยาเนี่ยที่ศาลฎีกา มีหมายเรียกให้คุณทักษิณไปฟังคำสั่งด้วยตัวเอง อันนี้ถือว่าสำคัญมาก สำคัญยังไงคะ เพราะอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถานการณ์พักโทษเลยนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นที่กังขาในสังคมอย่างกว้างขวาง อย่างที่เราเห็นในข้อมูลกันอยู่อะครับ เรื่องราวของทั้งสองคนนี้ดูจะเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ ผลคดีของคุณแพทองธารในวันที่ 29 สิงหาคมเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณทักษิณในเรื่องแผนการเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ครับ หรือแม้แต่การจะไปปรากฏตัวที่ศาลฎีกาวันที่ 9 กันยายนหรือไม่ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ สถานการณ์ของทั้งคู่ตอนนี้เป็นเหมือนจุดชี้วัดสำคัญจริงๆครับ ต่ออนาคตทางการเมืองของตระกูลชินวัตรเอง พรรคเพื่อไทย แล้วก็เสถียรภาพของรัฐบาลปัจจุบันด้วย คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ให้เห็นภาพรวมว่าสถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้ดูเหมือนจะผูกโยงอยู่กับชะตากรรมของครอบครัวนี้ค่อนข้างมาก ซึ่งบางมุมก็มองว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการเดินหน้าของประเทศเหมือนกันนะคะ ครับ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นเวียดนาม ที่ตอนนี้เขาประกาศแผนปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่กันไปแล้ว สรุปได้ว่าช่วงเวลานี้นับเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญจริงๆนะคะ แรงกดดันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแพทองธารว่าจะเผชิญหน้ากับคำวินิจฉัยหรือจะเลือกแนวทางอื่น แล้วก็ชะตากรรมของคุณทักษิณโดยเฉพาะในวันที่ 9 กันยายนที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลย ครับ
แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่ข้อสังเกตเชิงคำถามที่ชวนคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าทำไมทิศทางของประเทศเรา มันถึงดูเหมือนผูกติดอยู่กับเรื่องราวทางกฎหมายและการเมืองของบุคคลในตระกูลนี้อย่างมีนัยสำคัญขนาดนี้ น่าคิดจริงๆค่ะ ชวนให้คบคิดถึงภาพรวมของกลไกการเมืองไทยกันต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่นะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ